แห้งคอ วันนี้วันแม่นะอายุโนสุขังพลังความเจ็บจะได้ความไข้อย่างนี้ไอ้เกิดมาไม่เคยสีหน้าจะสีชาตินี้ชาติหน้าที่เดียวลูกนะไม่รักลูกนะ รักแม่นะแล้วก็ขอให้แม่มีสุขภาพแข็งแรง จ้า อยู่สัก99 ปีหรือ100 ปีเนาะโอเคเลย ไม่อยากตายที่ เอ แม่ ถึงเวลาไม่เป็นไรไม่ตายไม่พุ่งต้องตายดีใจเห็นเลือดหนูตัวน้อยแน่ อ๋อไม่จะแทนแม่คุณ มีอะไรก็ขอขมักขมาเด้อโอสิกรรมให้กันและกันเนาะสิ่งที่ลูกทำอะไรไม่ดีกับแม่ไปไม่ว่าในคำพูดกายวาจาใจทุกอย่างทั้งเผลอไปแล้วก็ขอให้แม่โอสิกรรมให้กันและกัน โหสิบแล้วจ้าไม่มีลูกคนนี้ไม่มีวันนี้นะลูกนะ เป็นไรดูแลกันไปสาธุวันแม่เด้อมีความสุขมากๆจ้ะ รักลูกตลอดเลยลูก จ้ะโอเคไป น้องโมหายดีนะกำลังเป็น